มีคำที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าปัญญาเป็นแสงสว่างของโลกเพราะเมื่อมีปัญญาใจก็เหมือนมีดวงตาที่มองเห็นทางไม่หลงไม่เดินผิดไม่ติดอยู่ในความมืดแห่งอวิชชา 1. ปัญญาไม่ใช่ความจำหรือความเชื่อคนส่วนมากเข้าใจว่าปัญญาคือความรู้มากอ่านมากฟังมากแต่แท้จริงแล้วปัญญาไม่ใช่สิ่งที่เราท่องจำจากหนังสือหรือฟังจากครูบาอาจารย์เท่านั้นเพราะความจำเป็นเพียงข้อมูลแต่ปัญญาเป็นความเข้าใจจากการเห็นจริงยกตัวอย่างเช่นเรารู้ว่าของร้อนอย่าไปจับนั่นคือความจำแต่ถ้าเราเคยจับของร้อนแล้วรู้ด้วยตนเองว่ามันเจ็บต่อไปใจจะไม่กล้าเอามือเข้าไปใกล้นั่นแหละคือปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ตรงปัญญาในธรรมก็เช่นเดียวกันมันเกิดขึ้นเมื่อเรามีสติรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจแล้วพิจารณาเห็นความจริงของมันตามที่มันเป็นเห็นความเกิดขึ้นเห็นความดับไปเห็นว่าไม่มีอะไรยั่งยืนการรู้จักแยกไม่ไปยึดหรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความคิดในใจนั่นคือเริ่มมีปัญญา 2. ปัญญาเกิดจากการใคร่ครวญและเห็นความจริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าโยนิโสมนสิการคือการคิดอย่างแยบคายเป็นรากเหง้าของปัญญาหมายถึงการใช้ใจพิจารณาอย่างมีสติไม่ใช่ปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์เช่นเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นถ้าเราไม่รู้เท่าทันใจจะหลงโกรธแล้วพูดหรือทำสิ่งที่เสียหายแต่ถ้ามีสติเห็นว่าความโกรธเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งเกิดแล้วก็ดับใจจะคลายไม่ทุกข์ไปกับมันนั่นคือปัญญาเริ่มเกิดปัญญาไม่ใช่การหนีทุกข์แต่คือการเข้าใจทุกข์เพราะเข้าใจว่าทุกข์ไม่ได้อยู่ภายนอกแต่อยู่ที่การยึดถือในใจเราเอง 3. ปัญญาเห็นธรรมคือเห็นตามความเป็นจริงคำว่าเห็นธรรมหมายถึงการเห็นความจริงของชีวิตเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริงแม้แต่ร่างกายจิตใจความคิดความรู้สึกก็ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นเช่นนี้ใจจะค่อยๆปล่อยวางไม่ยึดไม่หลงไม่ฟูเมื่อได้ไม่แฟบเมื่อเสียนี่คือดวงตาแห่งปัญญาที่ส่องสว่างอยู่ในใจ 4. การฝึกให้เกิดปัญญาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีแต่ต้องฝึกผ่าน3ขั้นของการเรียนรู้ทางธรรม 1. สุตมยปัญญาจากการฟังการศึกษาการอ่าน 2. จินตามยปัญญาจากการใคร่ครวญพิจารณา 3. ภาวนามยปัญญาจากการภาวนาเห็นด้วยใจปัญญาขั้นสุดท้ายคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงเพราะมันไม่ใช่แค่รู้แต่รู้ด้วยการเห็นตรงเมื่อเห็นตรงใจก็จะไม่หลงไม่ทุกข์และรู้จักวางใจอย่างถูกต้อง4. เหตุผลทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ในทางวิทยาศาสตร์สมองการใคร่ครวญและการภาวนาจะทำให้สมองส่วนอารมณ์สงบลงเปิดพื้นที่ให้สมองส่วนเหตุผลและการรู้สึกตัวทำงานดีขึ้นนั่นหมายความว่าเมื่อเรามีสติปัญญาก็เกิดจริงทางกายและใจดังนั้นการฝึกสติภาวนาไม่ได้เป็นเรื่องของศาสนาเท่านั้นแต่เป็นวิทยาศาสตร์แห่งจิตที่ช่วยให้เรามองโลกตามความจริงไม่ตกอยู่ในอารมณ์ไม่ถูกหลอกด้วยความคิดโลกภายนอกเรามักพยายามหาความรู้หาข่าวสารมากมายแต่ถ้าไม่ย้อนกลับมามองใจของเราก็เหมือนมีแสงไฟส่องภายนอกแต่ในบ้านยังมืด